ขวามือรับสั่งให้นะครับขวามือคนเลยถ้าเราเป็นนักบอลนะครับไม่ถ่ายรูปปิดโต๊ะนะครับไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปปิดโต๊ะนะครับเอาเยอะลูกไหมไม่ด้วยประตูแล้วครับ